วันที่ 1 มีนาคม 2562 ตามคดีอาญาที่ 173/2562 กรณีชุดพญาเสือและชุดพยัคฆ์ไพรจับกุมผู้ค้าซากสัตว์ป่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเมื่อในวันที่ 2 มีนาคม 2562 ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวร่วมกับชุดพญาเสือชุดพยัคฆ์ไพรสำนักป้องกันและควบคุมไฟป่าและชุดจับกุมซากสัตว์ป่าทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ร่วมกันปฏิบัติงานต่อเนื่องในหมู่บ้านห้วยระหงซึ่งหมู่บ้านห้วยระหงมีพื้นที่ติดต่อกับเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังไร่สับปะรดและข้าวไร่จึงเป็นพืชอาหารสัตว์ป่าอย่างดีจึงไม่ใช่เรื่องยากที่สัตว์ป่าจะออกมาหากินและถูกล่าเพื่อนำมาบริโภคและทำลายเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ปฏิบัติงานลาดตระเวนตามระบบ Smart Patrol System อย่างเข้มข้นเสมอมา